ชิดเป้าหมายเดี๋ยวค่อยเฉลยฮะตอนนี้ก่อนที่จะออกไปจากการเรียนรู้ภารกิจยังยืดคู่ใจมาเขาบอกว่าก่อนจะเริ่มออกกำลังกายอะไรก็ตามเนี่ยให้วอร์มอัพก่อนวอร์มอัพผมก็จะชวนเพื่อนๆมาวอร์มอัพกันแบบง่ายๆก่อนโอเคหวั่นใจเหลือเกินว่าฝนจะมาภายใน1 ชั่วโมงนี้เริ่มวอร์มอัพกันเลยชูมือขึ้นนะครับตรงนี้แล้วท้องหลังตรงหมุนตามเข็มสัก10 รอบ3 4 5 6 7 8 9 10แล้วหมุนกลับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ต่อไปบอกให้